นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแก้นะครับถ้าเน็ตสัญญาณมันขึ้นเป็นตัว R อย่างนี้นะครับผมจะสอนแก้นะครับเข้าไปที่ตั้งค่านะครับคือถ้าเป็นตัว R นี่จะไม่สามารถเปิดไอข้อมูลมือถือได้ใช่ไหมครับกดเพิ่มเติมแล้วก็เครือข่ายมือถือนะครับแล้วก็กดผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับกดแล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับมันจะนานนิดหน่อยนะครับก็ต้องรอนิดหน่อยนะครับถ้ามันขึ้นในหน้าจอแบบนี้ก็กดที่ตรงนี้นะเลือกโดยอัตโนมัตินี่นะครับกดเข้าไปเลยครับรอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะหายเองครับแค่นี้ก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับนี่ไงครับสัญญาณขึ้นแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังทำแบบผมแล้วทำไม่ได้ก็ทักเฟซส่วนตัวมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้